สวัสดีครับและในที่สุดก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง10 ขอเพลงหน่อย โอเคก็วันนี้เทนตื่นเต้นมากเพราะว่าจะเป็นวันพิเศษของเทนเพราะว่าเทนมีนัดเดทกับหนุ่มที่เรียกว่าฮอตแล้วก็เซ็กซี่ที่สุดในวงการศิลปะจะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากคุณเดวิดแห่งกรุงฟลอเรนซ์ครับเพราะฉะนั้นก็ไปดูตั้งแต่เริ่มวันดีกว่านะว่าเราเตรียมตัวยังไงบ้างเนาะก่อนที่จะไปเจอเดวิดเราเดินทางถึงเมืองฟลอเรนซ์แล้วเราก็จองโรงแรมที่นึงอ่ะคือเราอยากได้โรงแรมที่ปกติเราจะนอนแบบไฮแอทอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความเซฟแล้วก็ได้พอยต์ใช่ไหมแต่ว่าครั้งเนี้ยเรามาถึงเมืองฟลอเรนซ์เนี่ยซึ่งเป็นเมืองศิลปะเนี่ยเป็นเมืองของแบบเป็นแม่ของศิลปะเราก็เลยอยากจะได้นอนในอารมณ์ที่เป็นแบบบูติคโฮเทลอยากจะนอนในความแบบศิลปินศิลปะท่ามกลางเมืองแบบให้มันไม่รู้สึกถึงความเป็นคอมเมอร์เชียลเราก็เลยเสิร์ชว่าแบบ Base Boutique Hotel in Florence แล้วเราก็เจอกับโรงแรมแห่งนี้ครับพอเราไปถึงอ่ะก็คือไม่มีพนักงานโรงแรมสักคนคือเรากับเชสต้องเช็คอินกันเองใช่ป่ะพอเช็คอินเสร็จปุ๊บก็เห็นว่ามีไวน์วางอยู่ก็เฮ้ยแฮปปี้จังมีเวลคัมดริงก์ด้วยก็เลยจิบไวน์กัน Cheers หลังจากที่เราเห็นเมืองฟลอเรนซ์แล้วเนาะเราก็เห็นว่ามันแบบเมืองมันเป็นแบบซอยๆเป็นตึกเก่าๆเป็นเมืองเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะปั่นจักรยานแทนที่จะนั่งแท็กซี่นั่งอูเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยบอกกับเชฟว่าปั่นจักรยานกันเถอะเราก็เลยไปโหลดแอปนี้มาใช่ป่ะเราก็เดินตามหามันก็จะโชว์ว่าจักรยานตรงไหนพอเราไปเจอปุ๊บแล้วก็สแกนอันล็อกจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยก็พร้อมที่จะปั่นไปไหนก็ได้เลยพอเราได้จักรยานแล้วใช่ไหมแล้วก็ปั่นไปทั่วเมืองเลยซึ่งบอกเลยว่าเมืองสวยมากคือเราปั่นตามซอยแล้วซอยมันก็เป็นหินแบบคูขาตึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะได้ฟิลมากแล้วคือเราพอจะมีเวลาไงก่อนที่เราจะไปเจอเดวิดแล้วมีเวลาประมาณแบบครึ่งชั่วโมง40นาทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราแวะที่ไอวิหารนี้ก่อนซึ่งชื่อยากมากทุกคน Catedral di Santa Maria del Fiore อาจจะออกเสียงผิดนะแต่เดี๋ยวจะขึ้นชื่อทุกอย่างไว้ให้ Cathedral of Santa Maria del Fiore ก็คือเราแวะที่วิหารอันนี้ก่อนซึ่งสวยมากคือเราปั่นจักรยานไปถึงหน้าวิหารเลยแล้วเราก็ทิ้งจักรยานตรงนั้นพอเราเดินรอบวิหารแล้วก็โอ้โหคือมันยิ่งใหญ่มากแล้วคนก็เยอะมากวันนั้นคือไม่น่าเชื่อเลยว่าช่วงนั้นคือช่วงที่มันยังมีโควิดอยู่นะแต่ว่าคือเหมือนคนเริ่มกลับมาเที่ยวแล้วเดินสักพักเรากับเชสก็เริ่มรู้สึกว่าแบบอยากกินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแวะกินไอติมเสร็จก็เลยเช็ค Google Map ว่าไอแกลเลอเรียที่เดวิดอยู่เนี่ยเขาไกลจากตรงนี้แค่ไหนสรุปมันแค่6นาทีเองทุกคนเราก็เลยโอเคงั้นก็เดินไปละกันไม่ต้องขี่จักรยานแล้วก็เลยเดินไประหว่างทางก็เจอแบบร้านคุณลุงคนหนึ่งเขาก็มีขายเหมือนแบบลาซานญ่าอะไรอย่างเงี้ยพาสต้านู่นนี่นั่นลาวิโอเลี่ซึ่งเราก็เลยแบบน่ากินจังเราก็เริ่มหิวแล้วก็เลยแวะกินซะหน่อยคุณลุงเขาก็มีการบอกว่าเนี่ยเราน่าไปออกไปแต่เช้าเลยนะไปหาวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยแล้ววิธีการปรุงของร้านเขาเนี่ยก็คือไม่ได้ปรุงแบบคอมเมอร์เชียลนะปรุงแบบคนอิตาเลียนแท้ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็
เดินทางต่อแล้วในที่สุดเราก็มาถึง Galleria dell'Accademia นะซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เดวิดอยู่ข้างในนั่นเองแล้วก็แบบตื่นเต้นมากอะทุกคนคือแบบเราเคยเห็นเดวิดมานานแล้วเนาะแต่ว่าไม่เคยเห็นตัวจริงอะพอไปถึงอะก็แบบเฮ้ยคนรอแถวยาวมากคือขนาดเราจองคิวมาแล้วนะในเน็ตเรายังรอแบบประมาณ 15-20 นาทีอะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าใครที่มาจะต้องจองคิวก่อนพอได้เข้าไปปุ๊บใช่ป่ะสิ่งแรกที่เห็นเลยอะคือเขาจัดวางเดวิดไว้แบบกลางอาคารอะแล้วก็แบบไฟลงสวยมากคือเหมือนแบบเป็นจุดนำสายตาเลยอ่ะคือเข้าไปถึงปุ๊บก็คือเหมือนพิพิธภัณฑ์เนี้ยมีเพื่อเดวิดอ่ะเข้าใจป่ะคือเข้าไปถึงปุ๊บเดวิดก็คือใหญ่สุดอยู่ตรงกลางไฟลงสวยตั้งงานตะลึงอ่ะแล้วแบบหอเนี่ยคือสิ่งที่ทุกคนแบบเดินทางมาเพื่อที่จะเห็นนี้เองเดวิดอ่ะก็คือหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของไมเคิลแองเจโลใช่ป่ะซึ่งไมเคิลแองเจโลก็คือศิลปินที่ศึกษาสรีระร่างกายมนุษย์จากซากศพนั่นเองถ้าเกิดแบบใครเคยได้ยินนะเนาะแบบhistory ศิลปะอะไรเงี้ยซึ่งก็ทำให้ไมเคิลแองเจโลเนี่ยเขาแบบพิถีพิถันกับการแบบทำกล้ามเนื้อปั้นกล้ามเนื้อแกะสลักกล้ามเนื้อแกะสลักเส้นเลือดอะไรเงี้ยซึ่งสังเกตได้จากตัวเดวิดเลยนะตอนที่ไมเคิลแองเจโลสร้างเดวิดเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่เขาอายุ26อ่ะทุกคนนึกออกป่ะตอนนั้น26ทำอะไรอยู่อะนึกไม่ออก เต้นอยู่นั่นแหละคือตอนที่ไมเคิลแองเจโลทำเดวิดแกะสลักเดวิดเสร็จอะคือตอนอายุ26อ่ะทุกคนต้องยอมรับเลยนะว่าเขาแบบเก่งจริงๆอะตอนแรกที่ไมเคิลแองเจโลได้ก้อนหินก้อนนี้มาใช่ป่ะคือต้องบอกก่อนนะว่าวิธีการทำงานของไมเคิลแองเจโลอ่ะเขาไม่ได้ปั้นหินขึ้นมาจากดินนะคือเขาเอาหินมาก้อนหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็ค่อยๆแกะสลักเข้าไปซึ่งไอหินก้อนที่เอามาทำเดวิดเนี่ยวิหารเนี่ยเอามาให้ไมเคิลแองเจโลบอกว่าหินก้อนนี้วางไว้50 ปีแล้วแต่ว่าไม่มีใครได้รับอนุญาตได้เอาไปทำอะไรสักทีนะในสุดก็เลยเอามาให้ไมเคิลแองเจโลบอกว่าปั้นรูปปั้นให้หน่อยเข้าใจป่ะว่าหินอ่ะมันก็ไม่ได้มาแบบสมบูรณ์อ่ะมันมาแบบว่าแหว่งนิดนึงอ่ะทำให้ไมเคิลแองเจโลต้องวางแผนว่าโอเคสาเหตุที่เดวิดต้องทำขาแบบเนี้ยก็เพราะว่าหินมันแหว่งเว้ยแล้วก็มีอีกก็คือมีอีกแฝงหนึ่งก็คือสาเหตุที่เดวิดต้องแบบเอียงข้างอย่างนี้ใช่ป่ะเพราะว่านางหน้าตรงไม่ได้เพราะว่าหินนะมันแคบเกินที่เดวิดจะหันหน้าตรงมาเนอะป่ะก็จะแบบจมูกจะโดนตัดไปอะไรอย่างเงี้ยคิดดูดิมันไม่มีพื้นที่ให้กับความผิดพลาดเลยนะกับการทำงานแบบไมเคิลแองเจโลอ่ะและสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยและเชื่อว่าหลายๆคนก็รออยู่ว่าทำไมไม่พูดถึงสักทีก็คือลูกจู๋ของเดวิด น้องจู๋ของเดวิดนั่นเองว่าทำไมเล็กจังใช่ไหมเราก็เลยไปศึกษามาเพิ่มว่าแบบมันทำไมเขาถึงต้องทำให้จู๋เล็กซึ่งมันไม่ใช่แค่เดวิดนะทุกคนคือรูปปั้นต่างๆในอิตาลีช่วงนั้นน่ะจู๋เล็กหมดเพราะว่าเขาบอกว่าความจู๋เล็กเนี่ยของตอนยุคนั้นนะมันแสดงถึงความฉลาดแล้วก็แสดงถึงความ masculinity ซึ่งก็คือความเป็นชายแต่มีอีกข้อหนึ่งอ่ะซึ่งอันเนี้ยดู make sense เขาบอกว่ามันแสดงถึงความที่เขาสามารถควบคุมอารมณ์ราคะของตัวเองได้เขาก็ไปเปรียบเทียบกับรูปวาดที่เป็นปีศาจเนาะคือไอปีศาจอ่ะก็คือแบบชูชานเลยก็คือแสดงถึงความแบบไม่สามารถควบคุมตัวเองได้โดนราคะครอบงำซึ่งหลายคนก็อาจจะถามว่าแบบแล้วเดวิดคืออะไรเดวิดคือใครใช่ป่ะเดวิดเนี่ยเขาเป็นตัวละครจากคัมภีร์ไบเบิลซึ่งเป็นเด็กหนุ่มวัยทีนเอจเนี่ยที่สามารถเอาชนะชายร่างยักษ์แข็งแกร่งบึกบึนได้ซึ่งทำให้เดวิดเนี่ยเป็นตัวแทนของความเอาชนะอุปสรรคได้โดยที่ไม่ต้องใช้พละกำลังแต่ใช้สมองใช้สกิลแล้วก็การวางแผนแล้วก็ความมุมานะก็อย่างที่เห็นนะว่าเดวิดอ่ะคือใหญ่มากเราต้องแหงนมองเงี้ยทุกอย่างในตัวเขาคือแบบใหญ่มากเป็นยักษ์เลยใช่ป่ะหลายคนก็จะมองว่าทำไมต้องสร้างใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะไมเคิลแองเจโลอ่ะไม่ได้จะเอาเดวิดมาอยู่ที่นี่นะไมเคิลแองเจโลเนี่ยถูกวานให้แกะสลักเดวิดขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปไว้บนหลังคาวิหารซึ่งก็คือวิหารที่เราแวะไปมาเมื่อกี้
แต่พอเมื่อตอนที่ไมเคิลแองเจโลแกะสลักเดวิดเสร็จเนาะทุกคนที่ได้เห็นเดวิดอ่ะก็เกิดความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราจะเอาเดวิดรูปหล่อคนเนี้ยไปอยู่ไกลบนหลังคาโบสถ์ขนาดนั้นเลยเหรอคือมันไกลมากมันไม่เห็นอะไรเลยนึกออกไหมเขาก็เลยแบบตัดสินใจกันว่าไม่ได้ละเราจะไม่สามารถให้เดวิดไปอยู่บนหลังคาได้คือมันไกลมากเราควรจะให้เดวิดเนี่ยมาอยู่ตรงลานกลางเมืองดีกว่าซึ่งพออยู่ไปสักพักมันก็แบบความฝนความอากาศนึกออกป่ะแบบสภาพแวดล้อมมลพิษอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เขาตัดสินใจว่าเอาเดวิดย้ายเข้ามาในแกลเลอรี่ดีกว่าเพื่อแบบจะได้เป็นการแบบถนอมผิวเดวิดจะได้แบบหล่อแบบนี้ไปแบบนิรันดร์และนั่นก็คือการได้ไปเจอตัวจริงของเดวิดอะเนาะเป็นการเดทที่ดีมากคุ้มค่ามากคิดว่าสมควรที่จะไปตอนแรกกะจะไม่ได้มาด้วยฟลอเรนซ์เนี่ยแต่ว่าพอเห็นว่ามีเดวิดมีวีนัสก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยควรมามากเป็นที่ที่ไมเคิลแองเจโลสร้างผลงานไปมากมายอะเนาะซึ่งตอนเดินออกมาก็จะเห็นแบบซีเวเนียของฝากอะแบบในพิพิธภัณฑ์อะก็จะมีแบบขายโปสการ์ดเดวิดแต่งตัวให้เดวิดอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากซึ่งแบบเขามาเพิ่ม value ให้กับงานศิลปะที่แบบเป็นของโบราณนะแต่เขาก็ทำให้มันรู้สึกว่ามันป๊อปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราชอบมากเลยอันนี้ก็คือ1วันกับการไปเดทนะครับก็แฮปปี้มากก็ฝากวีนัสไปตรงท้ายคลิปด้วยใครที่อยากจะไปดูอะไรอีกใน LA ตอนนี้ที่อยู่ LA เนาะก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยเผื่อว่าน่าสนใจท่านก็จะไปลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดทุกอย่างที่กดได้ด้วยนะเจอกันบายว้าว